โค้ชเอคะเราสั่งพิซซ่าตอนเที่ยงตอนนี้บ่ายสองแล้วนะคะแป้งเขายังไม่โตเหรอคะพี่มาคัสหลับไปตั้งนานแล้วครับ น้ำลายจะไหลแล้ว เฮ้ย ใครว่าพี่หลับ พี่แค่หลับตาพักสายตาเฉย ใจเย็นๆน้อง ลุงขันน็อตตัวนี้มา30 ปีแล้ว ไม่มีพลาดหรอก2 ชั่วโมง 12 นาทีครับ ถ้าเป็นลายผลิตผมโดนเรียกเข้าห้องประชุมไปแล้ว จดไว้แล้วค่ะ2 ชั่วโมง 12 นาทีไม่ไหวแล้วในฐานะวิศวกรโอเปอเรชั่นการปล่อยให้ลูกค้าเกิดไอดอลไทม์นานขนาดนี้มันคืออาชญากรรมทางธุรกิจไม่ไหวแล้วค่ะ หิวโคตรโกรธแล้ว ลบ โอ้คุณลูกค้าครับรอเดี๋ยวนะครับ ผมรีบสุดๆแล้วครับไม่ใช่ว่าเชฟไม่ขยันนะคะเชฟขยันมากเลยค่ะแต่ความขยันกับความเร็วมันคนละเรื่องกันค่ะโหมดวิศวกรเปิดทุกคนค่ะมาดูตรงนี้พร้อมกันหน่อยเห็นไหมคะของที่ต้องใช้คู่กันดันวางอยู่คนละมุมห้องเลย อ้าวหาที่ตัดพิซซ่าไม่เจอด้วยค่ะทั้งที่มันอยู่เหนือหัวเลย รองเท้าสึกขนาดนี้ วันหนึ่งเดินกี่กิโลครับเนี่ย นั่นคือ Motion West วันนี้เดินไปแล้ว3 กิโลยังไม่ได้พิซซ่าสักถาดเดินจะน่องปูดขนาดนี้เอาเวลาไปอบดีกว่าไหมคะดูนั่น Inventory West สับปะรดดองไว้ทำไม5 ถังมดจะมาเปิดโรงเรียนสาขา2ในครัวคุณอยู่แล้วแล้วน้ำที่เปิดทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อกี้ยังไหลอยู่เลยนะคะโค้ชคะแล้วเวสมีกี่แบบคะอยากรู้มากเลยค่ะโค้ชคะแล้วความสูญเปล่าเนี่ยมันมีกี่แบบคะ7 แบบค่ะ 1. ขนย้าย 2. เคลื่อนไหวเกินจำเป็น 3. การรอคอย 4. ผลิตมากเกินไป 5. ทำเกินจำเป็น 6. ของเสีย และ 7. สต็อกล้นค่ะอ๋อแล้วร้านนี้มีครบทั้ง7ข้อเลยเหรอคะเนี่ย นี่ไงคะ ครบทั้ง7ข้อในร้านเดียว 1. ขนย้ายค่ะ ของที่ใช้ด้วยกันดันวางไกลกันคนละมุม 2. เคลื่อนไหวเกินจำเป็น เอื้อม ก้ม ปีน กว่าจะได้ของสักชิ้น 3. การรอคอย แป้งนอนรอเตา เตาก็ติดไฟรอแป้ง รอกันไปมา ข้อที่ 4. ผลิตมากเกินไปค่ะ ลูกค้าสั่งแค่3 ถาดแต่นวดแป้งไว้ตั้ง30 ก้อน 5. ทำเกินจำเป็น ใช้แหนบเรียงเปปเปอโรนี่ทีละแผ่น สวยมากค่ะ แต่ลูกค้าหิวค่ะ 6. ของเสียไม่ทิ้งไปแล้ว4 ถาดส่วนข้อ 7 สต็อกล้นก็คือถังสับปะรดที่เราเพิ่งเห็นกันไปค่ะโอ้ยเดี๋ยวผมก็ทำแบบนี้มา10 ปีแล้วครับไม่เคยรู้เลยว่ามันเสียตรงไหนจดไว้เลยซูอานี่คือของจริงไม่ใช่ในตำรา ทุกคนค่ะเตรียมตัวปฏิบัติการลงมือเดี๋ยวนี้ๆ ทุกคนเข้าประจำจุดอย่าให้ลายหยุดเด็ดขาดวันนี้เราจะทำให้ร้านนี้เร็วขึ้นแบบที่เชฟไม่ต้องเหนื่อยขึ้นเลยสักนิดค่ะเริ่มจากย้ายของที่ใช้ด้วยกันให้มาอยู่ใกล้กันก่อนค่ะโฟกลิฟต์เข้าครัวครับหลบหน่อยครับพี่เชฟโอเคครับพี่ เดี๋ยวผมยกให้เองตู้เย็นแค่นี้เองสบายมากว้าก ซ้ายอีกนิด อีกนิด โอเคลงได้ย้ายมาอยู่ตรงนี้เชฟไม่ต้องเดินข้ามครัวทุกครั้งที่หยิบชีสแล้วค่ะทาสีเป็นเงาไว้ครับ ของหายปุ๊บรู้ปั๊บไม่ต้องเดินหาแยก3 กองค่ะใช้ทุกวันใช้บ้างแล้วก็ไม่ได้ใช้เลยเซ็นเซอร์ติดแล้วครับผมทำเสร็จตั้งแต่เมื่อกี้แล้วที่เราทำกันอยู่เนี่ยมันเรียกว่าอะไรคะอันนี้เรียกว่า5 สอค่ะข้อที่ 1 สะสางเอาของที่ไม่ใช้ออกไปให้หมดก่อนเลยข้อที่ 2 สะดวกของที่เหลือวางให้หยิบง่ายที่สุดข้อที่ 3 สะอาดทำความสะอาดทุกวันจะได้เห็นปัญหาตั้งแต่มันยังเล็ก
ข้อที่ 4 สร้างมาตรฐานทำให้เหมือนกันทุกครั้ง ใครมาทำแทนก็ได้ผลเท่ากัน และข้อที่ 5 สร้างวินัยทำจนเป็นนิสัยค่ะ ไม่ใช่ทำแค่วันที่โค้ชมา อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ งั้นตรงนี้ผมจัดเองได้ 5 สอ ไม่ใช่แค่ทำความสะอาดนี่เองค่ะ ใช่ค่ะ มันคือการจัดที่ทำงานให้ทำงานง่ายค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วโว้ย เฮ้ นี่ครัวผมเหรอครับเนี่ย จากนี้ไปแป้งส่งให้ซอส ซอสส่งให้ชีส ชีสส่งเข้าเตาอบ ห้ามเดินสวนกัน ใครเดินย้อนสอนหักโบนัสพิซซ่านะคะ นี่คือ flow ครับ งานไหลทางเดียว ไม่ย้อนไม่รอ แล้วบอร์ดนี้ครับ ของขาดไปชิ้นหนึ่งปุ๊บ เห็นทันทีเลย เวลาลดจาก2 ชั่วโมงเหลือ 5 นาทีครับ ใกล้ได้กินแล้ว อีเย้ มาแล้ว มาแล้วครับ เฮ้ย โค้ชคะ เมื่อก่อนถาดละ 2 ชั่วโมง ตอนนี้เหลือแค่ 5 นาทีฮะเร็วกว่าสั่งบะหมี่อีกค่ะ ขอบคุณครับท่านปรมาจารย์โรงงาน ผมไม่ต้องเดินจนรองเท้าสึกอีกต่อไปแล้ว จำไว้นะคะ ไม่ว่าจะโรงงานผลิตรถยนต์ระดับโลก หรือร้านพิซซ่าท้ายซอย ถ้าเรารู้จักตัดความสูญเสียออกไป ชีวิตก็จะง่ายขึ้นค่ะ และจะอิ่มไวแบบนี้แหละง่ายมาก เชฟพาอบไปกี่นาทีคะเนี่ย 5 นาทีเป๊ะครับ เร็วตามที่โค้ชสอนเลยครับ เตาอบมันไม่ได้ร้อนเร็วขึ้นตามเราด้วยนะคะเชฟ เร็วขึ้น 24 เท่า แต่ของเสีย 100% ค่ะ นี่คือเหตุผลที่ Lean ต้องมาคู่กับ QC เสมอ กินไม่ได้เลยเหรอครับ หิวมาก พี่ไม่ไหวแล้วโว้ย ถ้าชอบอะไรสนุกๆ แฝงความรู้แบบนี้ กด subscribe ช่องโค้ชเอ Factory Force ไว้ด้วยนะคะ